พอเราใช้รถปุ๊บมันก็จะมีปัญหาพวกริ้วรอยต่างๆฮะเป็นพวกรอยที่หินมากระทบหรือว่ากิ่งไม้เวลาเราวิ่งออกต่างจังหวัดก็ไปเจอฟิล์มกันรอยครับยี่ห้อ Amoritex ฟิล์มเนี่ยช่วยปกป้องรอยได้เป็นอย่างดีครับเจอแดดแรงๆเราก็ไม่รู้สึกกังวลครับว่าสีของเรามันจะซีดไปหลังจากติดฟิล์ม Amoritex นะครับวิธีการดูแลรถของผมเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเอาน้ำฉีดพวกคราบเปื้อนต่างๆแล้วก็เอาผ้าเช็ดซึ่งทำความสะอาดเองได้ง่ายมากเลยครับถ้าผมจะซื้อรถคันใหม่ๆคันต่อไปเนี่ยยังไงผมก็ใช้ฟิล์มของ Amoritex แน่นอนครับ